ก็มีคนกระแนะกระแหนหลายคนนะว่าไปอดข้าวอดน้ำเพื่ออะไรมันมีแล้วทั้งสองคนเขาคงประท้วงไม่ได้เพื่อตัวเองหรอกหลักการก็คงเป็นไปตาม3 ข้อวันนี้ทำท่าร้องจะขึ้นศาลให้ได้เลยค่ะสำหรับตะวันและแฟรงค์ซึ่งเป็นวันครบกำหนดฝากขังทั้งคู่เลยอยากจะมาดูหน้าผู้พิพากษาให้เต็ม2 ตาถ้าหากวันนี้ศาลยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวล่าสุดนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความของทั้ง2 คนได้เดินทางมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อคัดค้านการฝากขังผลัดที่4นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันและนายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรหรือแฟรงค์ผู้ต้องหาคดีมาตรา116จากการป่วนขบวนเสด็จโดยนายกฤษดางเปิดเผยว่าตอนนี้อาการของผู้ต้องหาทั้ง2 คนก็ไม่ค่อยดีตามที่มีการเผยแพร่จากศูนย์ทนายความแต่ตนเองนั้นไม่ได้เข้าไปเยี่ยมมาเป็นอาทิตย์แล้วให้น้องทนายคนอื่นไปเยี่ยมแทนแต่ก็ทราบว่ามีหลายๆคนกระแนะกระแหนว่าทั้ง2 คนจะอดข้าวอดน้ำเพื่ออะไรตนบอกได้ว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ต้องการยึดตามหลักการ3 ข้อคือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างอีกและประเทศไทยไม่ควรได้เป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนวันนี้ตนเองได้เดินทางมาเพื่อขอไต่สวนคัดค้านการฝากขังครั้งที่4วันนี้ผู้ต้องหาถูกฝากขังครบผลัดที่3อยู่ในคุกมา36 วันแล้วจะครบวันนี้เวลา 16 นาฬิกาโดยตะวันกับแฟรงค์ถูกแจ้งข้อหามาตรา116 วรรค 2คือโทษไม่เกิน7 ปีไม่มีโทษขั้นต่ำและทางศาลรับฝากขังเพราะตำรวจอ้างว่าสอบสวนพยานไม่เสร็จจากการไต่สวนครั้งที่แล้วเหลือพยานอีก 3-4 ปากซึ่งเป็นตำรวจด้วยวันนี้จะขอเบิกตัวผู้ต้องหาทั้ง2 คนเพราะเราอยากได้ความเห็นจากศาลเนื่องจากการขอประกันตัวครั้งที่แล้วศาลก็บอกว่าอยู่ในความดูแลของหมอมีความปลอดภัยแล้วอย่างที่ศาลเชื่อถ้างั้นมันก็ต้องเบิกตัวมาได้เพราะการไต่สวนเรื่องนี้ต้องอยู่ต่อหน้าผู้ต้องหาว่าเขาคัดค้านหรือไม่แล้วตนจะถามว่าทำไมต้องฝากขังต่อคดีอื่นๆได้ฝากขังหรือไม่ความจริงแล้วต้องเข้าใจว่าการฝากขังคือการเอาตัวมาก่อนที่จะฟ้องศาลซึ่งยิ่งแยกเข้าไปใหญ่ตรงที่ว่าไม่ให้สิทธิเด็กในการประกันตัวน้อง2 คนถ้าศาลไม่รับต่อศาลก็ปล่อยตัวไม่ต้องประกันแต่ถ้าศาลรับฝากขังไว้ก็คงเป็นไปตามกลไกเพราะเด็กก็ประกาศว่าเขาจะไม่ประกันตัวหากพิจารณาตามโทษแล้วจะฝากขังระหว่างการสอบสวนไว้ได้แค่48 วันถ้าครั้งนี้จะรับฝากขังทางตำรวจคงพยายามขวนขวายไปฟ้องคดีแต่ปัญหาคือการฝากขังไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอนบางคดีตำรวจก็ให้ประกันตัวบางคดีก็นำผู้ต้องหาไปฝากขังวันนี้ที่มาก็คือเรื่องของการฝากขังเพราะตะวันกับแฟรงค์เนี่ยถูกแจ้งข้อหามาตรา116 วรรค 2ก็คือโทษไม่เกิน7 ปีไม่มีโทษขั้นต่ำอันนี้ศาลก็รับฝากขังโดยตำรวจอ้างว่าสอบพยานไม่เสร็จความจริงแล้วต้องเข้าใจว่าการฝากขังนี่คือการเอาตัวมาก่อนที่จะฟ้องศาลซึ่งยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ตรงที่ว่าไม่ให้สิทธิเด็กในการประกันตัวน้อง2 คนก็สั่งให้ผมเนี่ยมาไต่สวนคัดค้านในวันนี้เพราะมันครบวันนี้4 โมงเย็นคือถ้าศาลไม่รับฝากขังก็ปล่อยตัวไม่ต้องประกันแต่ถ้าศาลรับฝากขังไว้ก็คงต้องเป็นไปตามกลไกเพราะเด็กก็ประกาศว่าเขาจะไม่ประกันตัวอะไรนะครับนายกฤษดางยังบอกด้วยว่าทางตำรวจก็ยอมรับว่าผู้ต้องหาทั้ง2 คนมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแต่ก็ยังดันทุรังมาฝากขังและคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวอยากทำแบบนี้ก็ตามใจแต่ขอให้ทำแบบนี้ทุกคดีก็แล้วกันทั้งนี้ศาลอาญาได้นัดไต่สวนในห้องพิจารณา802โดยผู้ต้องหาทั้ง2ไม่ได้ถูกเบิกตัวมาศาลตามที่ทนายยื่นคำร้องโดยแฟรงค์ได้วิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ส่วนตะวันที่ทันทสถานหญิงกลางแจ้งว่าผู้ต้องหาย้ายไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์จึงวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไม่ได้ล่าสุดศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทวีตข้อความว่าเวลา 14:10 นาทีศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังตะวันแฟรงค์เป็นครั้งที่3ระยะเวลา12 วันเห็นว่าพนักงานสอบสวนยังมีพยานบุคคลต้องสอบอีก2 ปากซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาและยังต้องรอวิดีโอพยานหลักฐานเพื่อที่จะพิจารณาสั่งฟ้องต่อไปทั้งนี้ผู้ต้องหาทั้ง2มีสิทธิ์ยื่นประกันตัวต่อศาลอีกแต่กำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดสอบปากคำให้แล้วเสร็จในการฝากขังครั้งนี้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ